นี่ได้แล้วนี่ไงปกติเรากินแต่ส้มตำปูม้าอย่างนี้เนาะนี่คือชอบกรอบด้วยส้มตำปลาร้าโอ้โหดูความใส่ปลาหมึกดิฮะเนี่ยร้านนี้เป็นดังด้านตำหมึกเป็นครับลุยฮะใหญ่ๆแบบนี้นี่ใหญ่ป่ะล่ะใหญ่มากโอ้เราจะดูเราจับใส่ช้อนใหญ่มากกินกับฝาดีครับสะใจดีลุยครับร้านหมึกเป็นซาชิมินะฮะจรันมาแล้วมาเล่นลุยหมึกเป็นกันนี่ว่ายอยู่เลยกินซาชิมินะอยากลองดูมาเราจะลองนะอ้าวมาตัวสองไปเร็วกันถ่ายเลยนี่ได้แล้วนี่ไงหมึกของเราใส่แมวเออจริงๆโอ้โหคัดใหญ่ๆแบบนี้กินดีนะโอ้โหลงจานแจ๋วโอ้โหยังเต้นๆอยู่เลยสี่ตัวเรียงอย่างสวยเลยมาเริ่มที่หมึกซาชิมิอาจารย์ใช่ครับสี่ตัวท่วงสามแถมหนึ่งอันนี้เป็นซาชิมิแบบโอ้โหดูความใสพี่ใสจริงๆทุกตัวโชยุนะฮะไปดูวาซาบิบอกเลยว่าแบบสุดจริงๆอ่ะโอ้โหลุยครับกรอบกึ๊บๆเลยดูดิใส่ในซีฟู้ดเนี้ยสูตรของเรานี้นะฮะเผ็ดจี๊ดจับใจเลยเผ็ดมากลุยครับหมึกสายตามแถมหนึ่งเหมือนกันเนี่ยขึ้นมาอ่ะเนี่ยๆคลิปขึ้นมาได้ละมาๆๆจิ้มซีฟู้ดเลยลงซีฟู้ดแบบนี้โอ้โหนี่ๆๆสายซีฟู้ดต้องเคี่ยวให้ละเอียดนะฮะดูความเกลียวลุยครับกรับมีหมึกแล้วก็ต้องมีปูนะคะเดี๋ยวสั่งเป็นอะไรปูไข่ดองปูไข่ดองนี่ฮะดูไข่เต็มๆเน้นๆมันจิ้มซีฟู้ดลงไปเลยตักไข่ขึ้นมาสับส้มฉันแพ้สิ่งนี้มากลุยครับเธอไม่ได้แพ้คนเดียวแน่นอนน้ำดองเป็นไงคะหอมอร่อยมากเลยหอมดีน้ำดองพูดได้เนี่ยอย่างเด็ดอ่ะดูดิครับให้ดูส่วนเนื้อสักนิดนึงว่าใส่ไหมใส่แนวไหมน้ำก่อนนี่จิ้มซีฟู้ดอ่ะซีฟู้ดลงไปให้ใจสั่งเล่นต้องดูดปูกันหน่อยดูดิครับหวานเจี๊ยบหวานจีนะด้านนี้ยำแผ่นรวมยักษ์ที่ทำคุ้มขึ้นแบบนี้เลยขนาดก่อนเอาเทียบกับมือซิเอาวางบนมือซิโหเทียบกับมือคืออ่านวางบนฝ่ามือมืออกใหญ่นะฮะเอามือไว้ดียื่นมาเนี่ยเอามือไว้ดีเลยขอซ้อก่อนเอาล้อมหน้านี้เกือบกระชอกเกือบครับเกือบจริงลุยครับแต่เอาปัดจวดไปแล้วใช่เขียนเนื้อมาก่อนโอ้หวานเชี่ยบหวานฉ่ำนี่จิ้มอะไรมาโชว์อยู่ลงไปเออแบบนี้ไข่ไข่แม่นนี่ครับหวานเชี่ยบไข่เหมือนมะนาวนี่ของเปิดคือว่าดีเขาวันนี้ลุยครับกินผักกับน้ำจ้ะเริ่มติดเลยอย่างได้อะเมนูนี้นะฮะใครชอบไข่ปลาหมึกนะไม่ควรพลาดจริงๆอร่อย
พอดีไม่อยากให้พลาดนะคะรายละเอียดของร้านอยู่ที่แคปชั่นจ้ะและอันนี้นะคะคือทีเด็ดเลยปลาหมึกปลานะครับเป็นซาชิมิปลาหมึกนะอยู่กับปลาโอ้โหเหมือนต้องทำอ่ะมุ่งเลยฮะปลาเป็นไงคะงงมากปลาราดปลาหมึกสิอืมหนูร้องก่อนคุณรวมร้องก่อนเนี่ยรวมไปก่อนก่อนเดี๋ยวให้เมียเลยค่ะนี่นะครับโอ้โหดูความใสของหมึกเลยฮะเนี่ยร้านนี้เป็นดังด้านปลาหมึกหมึกเป็นครับจริงนะลุยฮะอร่อยเลย